สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้มีหนี้มาให้ดูนี่ครับ True Glow Titanium Fiber Optic นะครับ True Glow TFO นะครับตอนนี้กำลังนิยมเลยตัวนี้เป็นศูนย์น้อยไซส์กับ Fiber Optic รวมกันนะครับนี่เลยของ True Glow นะครับวันนี้จะเอามาติดกับกล็อก21ของผมตัวนี้ครับหลังจากใช้งานศูนย์พลาสติกของกล็อกไปนานแล้วนะครับแล้วก็ใช้นี่ครับใช้ไปใช้มาหน้าตาประมาณนี้ครับใช้งานอย่างหนักเลยหมดสภาพครับเอียงด้วยนี่ผมใช้งานหนักฮะบี้ครับตัวนี้บี้ตัวนี้ก็ไปหมดแล้วครับคือของมันดีฮะแต่ผมใช้หนักไปนิดนึงก็เลยเกิดสภาพเท่าที่เห็นนะฮะก็เลยมาใช้ตัวนี้ Glock MS 3นี่เลยครับใช้ไปใช้มาก็เหลือสภาพนี้ครับใช้งานหนักมากเลยชักปืนเยอะชักเข้าชักออกจนสีสันหมดไปแล้วก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ครับก็เลยเป็นโอกาสอันดีจะเปลี่ยนครับก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้กัน True Glow นี่ก็ฉลาดนะครับที่ทำไฟเบอร์ออปติกกับทริเทียมมาไว้ด้วยกันครับแล้วก็จดสิบบัตรสิทธิบัตรของตัวเองเอาไว้คนอื่นอย่าเพิ่งทำนะอะไรประมาณนี้นะครับงานของมันก็ประมาณนี้ครับใช้แท่งติเทียมฝังเข้าไปในนี้ก่อนครับแล้วก็ปิดไว้ด้วยอีพ็อกซี่พวกนี้นะครับแล้วก็ใส่ไฟเบอร์ออปติกเข้าไปแล้วก็ใช้ความร้อนมาทำให้หัวมันโตนิดนึงมันก็จะล็อกติดกันอยู่นะครับมานี่ครับลองดูครับนี่ครับตัวหน้าก็เหมือนกันสว่างทั้งกลางวันกลางคืนครับนี่ครับเป็นรุ่นที่หลังเขียวหน้าเขียวครับมันจะมีทั้งหลังเขียวหน้าส้มก็มีนะครับตรงนี้เป็นหลังเขียวหน้าเขียวครับบางรุ่นก็จะเป็นหลังเขียวหน้าเหลืองไม่ใช่หน้าส้มหน้าเหลืองนะครับแต่ตัวที่ผมสั่งนี่ก็เป็นตัวนี้ครับ 3,000 ไปปลายครับตัวนี้ความสว่างเทียบกับ Hiwit ตัวนี้ใส่กับ Glock 19เป็น Hiwit นะครับออปติกล้วนๆไม่มีอะไรเกี่ยวข้องนะครับก็จะให้สีที่คล้ายๆกันนะครับสว่างไม่หนีกันมากเท่าไหร่อันนี้ออปติกล้วนๆนะครับอันนี้ออปติกกับติเทียมเปรียบเทียบดูศูนย์หน้ากันเดี๋ยวมาเทียบดูกันนะครับเมื่อกี้อีกรอบนึงครับนี่ครับอันนี้ศูนย์หลังนะครับเทียบกับศูนย์หน้าดูครับนี่ครับแล้วว่าจะตัวออปติกแท้ๆจะสว่างกว่ากันหน่อยนึงครับอันนี้ของ Hiwit ครับติดกับ Glock 19ครับแต่เราจะเอา True Glow นี่มาติดกับ Glock 21นะครับHiwit ก็แถมนี่มาให้อีกครับสำรองครับตัวหน้า
ให้สำรองมาอีก6ตัวนะครับเป็นเขียว2แดง2นะครับแล้วก็ขาว1บวกกับตัวที่ติดมาด้วยเป็น6ตัวนะครับส่วนสูตรหลังเปลี่ยนไม่ได้ครับสูตรหลังก็จะฝังเข้าไปในเหล็กตัวสูตรหลังนี้นะครับแล้วก็ยึดไว้ด้วยความร้อนตรงนี้นะครับมันมองเห็นว่านี่ครับยึดไว้ด้วยความร้อนติดเข้าไปในเหล็กเลยนะครับแล้วก็มีตัวสำหรับเปลี่ยนศูนย์หน้ามาให้ด้วยนะครับเวลาเปลี่ยนก็ทำนี่ครับสอดเข้าไปในนี้ครับเพราะว่ามันจะมีทองแดงอันเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับพอเราสอดตัวนี้เข้าไปปุ๊บทองแดงมันจะยุบตัวลงไปครับสลักล็อกอะครับนี่ครับพอเราใส่ตัวนี้เข้าไปปั๊บมันจะไปดันลิ้นทองแดงลงครับแล้วเราก็เลื่อนเอาศูนย์หน้าถอยหลังออกไปนะครับลักษณะนี้ครับนี่ครับตัวล็อกมันจะเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนเข้าไปคราวนี้เวลาใส่ก็ง่ายๆครับเราใส่ก็เสียบเลยนะครับศูนย์หลังเป็นของศูนย์หน้าเป็นของเขาเองนะครับหน้าตาประมาณนี้ครับหัวโตเสร็จแล้วครับสำหรับทูโกรของเรานะครับก็จะมีสลักเล็กๆยึดศูนย์หน้าเอาไว้นะครับใส่ดูดิถ้ามีเวลาจะใส่แล้วก็ยิงให้ดูนะครับตอนนี้ทำหน้ากล่องอาจจะเกะกะนิดนึงนี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับศูนย์หน้านี้อย่างยาวเลยนะครับโอเคนะครับก็สรุปว่า True Grow จะน่าใช้หรือไม่นะครับเมื่อเทียบกับ High Width ของเรามีเวลามีโอกาสจะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันจะเวิร์กหรือเปล่า 3,000 ไปปลายครับตัวนี้เขาบอกว่า CNC Machine Steel นะครับกัดกลึงขึ้นด้วยเครื่องจากอันทันสมัยให้รายละเอียดที่โอเคเลยนะครับเปี้ยเลยนี่นะครับมีเวลาจะยิงให้ดูนะครับ To Grow TFO ครับครับหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูระหว่างตัวขวานี่เป็นของ High Width นะครับ High Width นี่สว่างแป๊ดเลยนี่ครับ High Width ครับตัวนี้ตัวนี้เป็น High Width สีเขียวอ่อนนะครับสว่างมากเลย High Width ตัวนี้เป็นของ True Grow นะครับออกเขียวอธิบายไม่ถูก High Width ก็ประมาณนี้ครับมองอย่างนี้ก็รู้สึกว่าไฮบริดจะสว่างกว่าหน่อยเพราะว่ามันเป็นออปติกแท้ๆครับออปติกอย่างเดียวแล้วก็ด้านบนมันเปิดด้วยครับมันก็เลยทำให้แสงเข้าได้เต็มที่ครับแต่พอเป็นทูโกรของเราด้านข้างถูกบังครับโผล่แต่ข้างบนแสงก็เลยมาน้อยไปนิดนึงแต่ทูโกรไม่ได้เปรียบตรงที่กลางคืนครับคนนี้นี่ครับเยี่ยมเลยครับมีเวลาจะยิงให้ดูนะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ